เอาล่ะค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับเกมทาน่าจังเราถึงด่านสัญญาณเตือนแห่งความหายนะโอเคอะไรขึ้นล่ะคะสึนามิแต่ทำไมถึงสัญญาณเตือนอะไรเลยคะเจ้าเครื่องส่งสัญญาณเตือนนะสิโดนสิ่งก่อสร้างทับจนเละเทะฉันก็ลองพยายามซ่อมให้ไวที่สุดอยู่เนี่ยห้างนั้นก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดสึนามิใช่ไหมคะใช่สึนามิเพื่อนฉันพยายามใช้เครื่องกระจายเสียงในโรงเรียนส่งสัญญาณเตือนแทนจนป่านนี้ยังไม่ได้เลยไม่รู้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าฉันอยากจะเข้าไปดูแต่ก็ไปไม่ได้เพราะต้องซ่อมเจ้านี้ให้เร็วที่สุดถ้างั้นหนูไปช่วยดูให้นะคะอย่าดีกว่ามันอันตรายหนูรีบหนีไปเถอะไม่ต้องห่วงค่ะถ้าเห็นท่าไม่ดีหนูจะรีบหนีเลยค่ะชาวบ้านละแวกนี้ยังมีหลายคนที่ไม่รู้เรื่องหนูอยากช่วยให้มากที่สุดโอเคงั้นฝากหนูเลยนะถ้าไม่ไหวรีบหนีไปก่อนเลยนะค่ะไปเราก็ต้องไปส่งสัญญาณเตือนใช่ไหมโอ้เราต้องเก็บกุญแจเราก่อนปะโอ้การ์ดอยู่ฝั่งนู้นอะเก็บไงอะอ๋อลากกล่องเดี๋ยวลากกล่องลงมาแป๊บโอเคฝั่งนี้มีอะไรไหมไม่มีเร็วตกปุ๊บไปเร็ว let's go ดึงโอเคไป let's go อะไรเย่เข้าไปได้แล้วเอาลุงเป็นไรนั่นฉันเห็นแล้วข้างหน้านั่นไงน้าเป็นไรหรือเปล่าคะขาน้าบาดเจ็บจากแผ่นดินไหวตะกี้นี้ขยับไม่ได้เลยงั้นหนูตามคนมาช่วยนะคะไม่ต้องน้าอยากให้หนูช่วยส่งสัญญาณตัวสึนามิแทนน้าหน่อยข้างหน้าเป็นเครื่องกระจายเสียงในห้องมีวิธีส่งสัญญาณติดไว้อยู่โอเคค่ะถ้าหนูจัดการเสร็จจะรีบตามคนมาช่วยนะขอบใจหนูมากนะฝากด้วยนะตอนแรกเล่นไม่เป็นค่ะขั้นตอนที่1บอกให้กดค้างหน้าจอปล่อยนิ้วเมื่อสิ้นสุดโอเคค่ะกดให้ตรงจุดวงกลมตรงนี้ค่ะที่เขากำหนดไว้จุดสุดท้ายต้องกดให้ได้เพอร์เฟกต์ให้หมดด้วยนะคะมันก็จิกไม่ผ่านโรงเรียนอินโดนีเซียไม่สัญลักษณ์ธงมันเกิดเหตุการณ์ที่ขยับไม่ได้ค่ะเย้เราทำได้แล้วโอเคโอ้โหด่านนี้กระโดดอย่างเดียวค่ะเราสุขคนต้องขอบใจหนูมากถึงเวลาให้หนูต้องรีบหนีออกจากที่นี่แล้วแต่ก่อนไปหนูควรศึกษาเส้นทางก่อนเนาะนี่คือแผนที่การหนีสึนามิค่ะถ้าดูจากแผนที่เรากำลังอยู่ที่จุดนี้ให้เดินโอเคค่ะรีบไปค่ะเดี๋ยวถ้าเป็นป่านนี้ยืนคุยอยู่นี่ตกไปนานแล้วเนี่ยโอเคไปเนี่ยมันจะมีสึนามิมาแบบนี้ค่ะเราก็ต้องแค่กระโดดอย่างเดียว โ
อย่าขึ้นข้างบนนะคะขึ้นข้างบนนี่เดสมอลเล่อย่างเดียวเลยด่านนี้ไม่ยากค่ะแค่กระโดดอันนี้ต้องขึ้นเฮ้ยนึกว่ามันไม่เก็บให้โอ้เจองี้ก็เสียวเหมือนกันนะถ้าเจอจริงๆตึงมุ่งสู่ที่สูงไม่มีเวลาแล้วขึ้นยักษ์ใกล้เข้ามาทุกที่แล้วเราต้องหาตึกที่สูงดูมั่นคงพอดีจะไปข้างในเพื่อหนีน้ำได้ไม่อย่างน้อยเราโดนขึ้นซัดไปแน่ๆรีบไปเถอะปาโดเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายด่านหน้าคือการจู่โจมของสึนามินะจ๊ะ